วันนี้พามาเที่ยวทะเลแหวกอำเภอศรีขันศรีขันธ์ภูมิสวยงามทะเลแหวกจ้ะเครื่องหมายของจังหวัดสุรินทร์ จ้ะ ทะเลแหวกมีห่วงยางบริการนักท่องเที่ยวนะครับ5 บาทตั้งทำใหม่ดีกว่าฮะทำใหม่เนี่ยทำไปแล้วอลังการเลยเนี่ยไม่ใช่เด็กแค่ผมเองเฮ้ยถ่ายย้อนมึงนะตามทางนู้นนะเอาไปนี้เอาไปนี้เรื่องเชื่อมโค้งพอดีเห็นแยกไหมเห็นอะไรริมตรงไหนริมตรงนี้เองนกนั้นจะลึกนี่แค่ลิบแล้วแค่นี้ที่เนาะเป็นพันไร่เนี่ยเขาดูเนี่ยคือลูกหูตายนะ ใช่เป็นพันไร่จ้ะ น้ำขึ้นปุ๊บก็นู่นหายเป็นดินนี่เลยดินดาได้ดีทำไม่ได้เชื่อมันไม่พอ อย่างนั้นเป็นแค่เปล เอาเงินมันนั่นไปแล้วปุ๊บเงินเท่าไหร่เนี่ยก็ทำมหาศาล ไม่ถึงได้หรอก ก็ต้องมีน้ำมันวานกลับยังจะหมดเวลานะดูเดี๋ยวเรือเลยก็จะมาวิ่งอยู่จะมีเรือ เรือไปนั้น
ปีดโบ๊ทเหรอเป็นชายทะเลเหรอ เนี่ยเป็นเนี่ย บานาน่าโบ๊ท ใครเลมันจะลีอ่ะ แค่เขาบอกว่ามันแค่ไม่ทุกเดินอ่ะหนูคุดเตะตู้เลยโบ๊ะบริเวณคุดตักโอ้แต่ริมกันมาตกเลยค่ะขายของเกี่ยวถึงไปแล้วเอารองเท้าไว้นี่แหละก็ถือรองเท้าไม่พกไอ้หักเจ้ามันอ้าว ทีแรกเอาไม่ลงเหมือนแกไม่ยอม ยกมือแป๊บเดียววัดเข้าไปเลย ที่เป็นปุ๊บกระทบ ไว้นี่แหละ ผมก็ใส่เล่นปกเด้ง โอ้วินนี่กินอย่างเดียวเลยอ่ะกินอย่างเดียว อยากให้เชื้ออยากให้เชื้อมันเป็นขวามันไม่ใช่การเป็นยาที่เป็นขวา ย้ายนี่เนี่ยให้ป๊าป๊าพามานะ นี่ล้างตรงนี้ได้ครับตรงนี้ไม่ยุบ ไปนู่นไปนู่น ไม่จะไม่ให้จับมือ เก่งซะด้วยเดี๋ยว ได้น้ำมันลึกน้ำมันใส เรากระเป๋าเดี๋ยวมาเอ้ยอ่ะ ระวังลื่นกันเด้อ มองเห็นอนาคตตัวเองมั้งยังอันนี้เป็นหน้าที่ของไงไม่ได้สิไม่ได้ไม่ต้องเอาขึ้นผมเพราะมันดิขามันเข่าตอนเด็กๆ